ร์ก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่ต้องเคลียร์ก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องจำเป็นงงนะ